สวัสดีครับทุกท่านในวันนี้ผมมีวิดีโอตอนพิเศษที่จะเป็นการพรีวิวตัวเกม City 2 กันจริงๆแล้วนะครับหลังจากที่ทาง Paradox และ Colossal Order ได้เปิดตัวเกม City 2 ไปเมื่อช่วงต้นปีและก็ได้มีการปล่อยข้อมูลและฟีเจอร์ต่างๆออกมาจนมาถึงในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้ Early Access ตัวเกมกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งรอบแรกสุดจะเป็นช่วง Alpha และในรอบนี้ตัวเกมที่ผมได้มานั้นก็จะเป็นเวอร์ชันเบต้าแล้วแต่ก็ยังคงอยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาอยู่นะครับผมก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นแค่การพรีวิวตัวเกมอย่างเดียวนะอย่างพวกฟีเจอร์เด่นๆรวมไปถึงประสบการณ์เล่นพร้อมกับทริคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับมาเริ่มต้นกันที่หน้าจอเมนูของเกมกันเลยนะครับคือจะเห็นว่าจะมีการปรับปรุงใหม่และดูมีความเป็นโมเดิร์นมากขึ้นซึ่งในตอนนี้ผมก็จะเลือก New Game เพื่อเริ่มต้นสร้างเมืองกันนะครับสำหรับตัวแมปที่เลือกก็จะเป็นตัว Great Highland ในทีม North American นะครับพร้อมกับตั้งค่าการเล่นตามที่เห็นในนี้เลยตัวเลือกที่ผมจะปิดไว้จะมีอยู่3อย่างอันแรกเป็นภัยพิบัติเพราะยังไม่อยากเห็นเมืองตัวเองพังไว้นะแล้วก็อีก2อันที่เหลือก็จะเป็น Unlock All และ Unlimited Money นะครับส่วนชื่อเมืองที่ผมตั้งก็จะเป็น Palmsland และรูปแบบการจราจรก็จะมีเลือกเป็นแบบซ้ายมือนะครับในช่วงตอนต้นเกมเนี่ยก็จะเหมือนกับภาคแรกเลยคือเราจะต้องทำการสร้างพวกระบบไฟฟ้าประปาถนนและการจัดโซนนิ่งพื้นที่แบบพื้นฐานกันก่อนซึ่งใน Milestone ในช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นSounding นะครับแต่ก่อนจะเริ่มวางผังเนี่ยผมมักจะสำรวจพื้นที่ก่อนเพื่อจะหาจุดที่เหมาะสมกับการสร้างนะครับซึ่งในตัวแมปนี้ดูเผินๆเหมือนจะมีพื้นที่เรียบๆนะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยคือมันจะไม่ได้ราบเรียบอย่างที่คิดไว้เลยผมก็เลยต้องมาปรับพื้นที่กันก่อนเพื่อที่จะได้จัดการง่ายขึ้นนะครับโดยในส่วนที่เป็นโซนอุตสาหกรรมเนี่ยอันนี้ผมก็จะมีการปรับระดับดินให้มันอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลและสมจริงมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมาทำคลองเล็กๆจะทำเป็นร่องลงไปนะจะเห็นว่าระดับพื้นดินก็จะมีการไล่ระดับไปนะถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนการวางผังเมืองและเริ่มวางสิ่งปลูกสร้างที่จำเป็นกันนะครับตัวผังเมืองของเมืองนี้คือจะไม่ได้มี reference หรือเมืองต้นแบบไหนเป็นพิเศษนะครับจะพยายามให้มัน access ได้ทุกทางเท่าที่เป็นไปได้นะแต่เงินให้มาในตอนเริ่มแรกเนี่ยคือมันก็จำกัดผมจะค่อยๆทยอยใส่เท่าที่มันเป็นไปได้ละกันสำหรับระบบไฟฟ้าผมก็จะเลือกเป็นการซื้อไฟจากที่อื่นมาใช้ในเมืองกันก่อนนะคือจะผ่านการเชื่อมต่อภายนอกที่เรียกว่า outside connection นะครับโดยผมจะสร้างตัวที่เป็นสถานีตัวแปลงเขาเรียกว่าอะไรนะ Transformer Station และลากสายไฟที่มีการเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกอยู่แล้วมาเชื่อมต่อกับสถานีจุดนี้นะซึ่งสายไฟแรงสูงในภาค 2 นี้ไม่จำเป็นต้องสร้างเป็นแบบบนดินก็ได้โดยผมจะเลือกใช้เป็นแบบมูดใต้ดินซึ่งจะเป็นแบบใหม่ของภาคนี้เลยก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกันนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นระบบประปาอันที่ผมได้เลือกใช้จะเป็นเครื่องสูบน้ำจากผิวดินนะแหล่งน้ำในที่นี้ก็คือจากแม่น้ำนั่นเองและท่อปล่อยน้ำเสียเนี่ยจะเป็นแบบพื้นฐานทั่วไปเลยโดยหลักการสร้างก็จะเหมือนกับภาคแรกเลยคือจะขึ้นอยู่กับทิศทางการไหลของน้ำและทั้ง2 อย่างนี้คือจะอยู่ห่างกันนะครับส่วนสายไฟอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลากให้มันใกล้เหมือนกับภาคแรกเพราะตัวถนนเองก็จะมีการรวมพวกระบบไฟมาให้อยู่แล้วนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการโซนนิ่งพื้นที่ผมก็จะค่อยๆทยอยโซนไปทีละนิดไม่แนะนำให้ใส่ไปแบบตุ้มเดียวนะจะแนะนำว่าให้ดูตามความต้องการของเมืองด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ Milestone แรกกันแล้วนะครับโดยใน Milestone ระดับนี้จะเรียกว่า Tiny Village นะครับรีวอร์ดที่ได้จะเป็นเงินจำนวน 600,000 Development Point 1 แต้มและ Expansion Permit อีก 3 แต้มนะครับส่วนของที่จะปลดล็อกในรอบนี้ก็จะมีอยู่หลายอย่างแต่ยังถือว่าเป็นแบบเบสิกอยู่ในรอบแรกผมก็จะใช้ตัว Development Point ปลดล็อกตัวเลือก Advanced Road Service ก่อนนะครับสำหรับ Milestone ในเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่20ระดับนะครับซึ่งในแต่ละเลเวลนั้นก็จะมีการปลดล็อกทั้ง Expansion Permit Point ที่เอาไว้ปลดล็อก Tile Development ก็เอาไว้ปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างแบบขั้นสูงและของบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องใช้แต้ม Development อย่างเช่นพวกสิ่งปลูกสร้างแบบพื้นฐานตัวเลือกนโยบายตัวเลือกการจัดการและก็ Zoning ส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมผมก็แนะนำให้ลองไปดู Dev Diary ของเว็บไซต์ผู้พัฒนานะครับแต่สำหรับใน EP นี้ผมจะทดลองเล่นเบื้องต้นได้ถึงแค่เลเวล 4 ก่อนนะคือจะเริ่มจาก Tiny Village ไปจนถึง Grand Village นะครับสำหรับพวก City Service ที่ผมจะใส่ในเบื้องต้นเลยก็จะมีคลินิกสุสานก็จะอยู่ใกล้กับถนนสายหลักพร้อมกับการตกแต่งพื้นที่และทำทางเดินตามจุดต่างๆของเมืองในส่วนที่มันดูโล่งๆให้มันดูมีความสวยงามนะครับที่เหลือเราก็ค่อยสังเกตดูเมืองนะครับจากนี้เราก็ต้องมาคอยดูชาวเมืองกันนะครับว่าเขามีความสุขกันไหมเขามีความต้องการอะไรบ้างอันนี้เราก็ค่อยๆมาสำรวจและทำตามความต้องการนั้นๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อเมืองของเราทั้งในด้านเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของผู้คนคือทุกอย่างล้วนสัมพันธ์กันหมดนะครับโอเคครับในตอนนี้เมืองของเราก็มาถึงระดับ 2 กันแล้วนะครับในระดับนี้คือจะมีการปลดล็อกโรงเรียนประถมให้เราได้สร้างกันแล้วนะครับโดยตำแหน่งที่จะสร้างนั้นจะอยู่ตรงใกล้ๆกับสุสานแต่จะเป็นทางฝั่งขวามือคนละด้านกับคลินิกและก็ติดกับถนนสายหลักอีกเส้นหนึ่งนะครับจากนั้นผมก็จะทยอยทำถนนและโซนนิ่งไปเรื่อยๆนะพร้อมกับคอยดูความต้องการของเมืองนะครับเผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เลเวล 3 กันแล้วสำหรับเลเวลนี้ก็จะมีการปลดล็อกตามที่เห็นในตอนนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งฟาร์มปศุสัตว์เหมืองหินสถานีดับเพลิงสถานีตำรวจแล้วก็ความสามารถในการจัดการงบประมาณของการบริการของเมืองนะครับต่อไปผมก็จะมาขยายอาณาเขตของเมืองกันนะครับเพื่อที่จะสร้างลานฝังกบขยะกันนะครับสำหรับไทยใน City Sky 2 จะมีอยู่ทั้งหมด529ไทยซึ่งจะเป็นแบบ Playable Area แต่ตัวเกมจะอนุญาตให้เราได้เปิดพื้นที่ได้สูงสุดเพียง441ไทยเท่านั้นนะครับในที่นี้ผมก็จะเปิดพื้นที่เพียงแค่6ไทยก่อนโดยใช้ expansion permit point ในการเปิดนะครับก่อนจะสร้างผมก็จะทำการปรับพื้นที่เหมือนเช่นเคยนะครับจริงๆตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโซนอุตสาหกรรมด้วยทั้งแบบโรงงานคลังสินค้าที่จะอยู่ใกล้ๆกันกับลานฝังกบขยะที่จะอยู่ทางด้านล่างระดับดินในส่วนนี้ก็จะเป็นระดับเดียวกันกับพื้นที่อุตสาหกรรมที่เคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วและส่วนที่เป็นด้านบนก็จะเป็นพวกโซนเกษตรกรรมฟาร์มปศุสัตว์ก็ประมาณนี้นะครับ โ
ถัดไปผมก็จะมาสร้างทางแยกต่างระดับกันนะครับแต่เดิมทางแยกจุดนี้จะเป็นแบบทำเป็ดแต่รู้สึกว่าสเกลมันดูเล็กไปหน่อยผมก็เลยจะรื้อและสร้างขึ้นมาใหม่น่าจะดีกว่าสำหรับตัวเครื่องมือการสร้างถนนในภาคนี้เนี่ยถือว่าละเอียดขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเลยคือสามารถทำพวกสปลิตเหมือนจิ้งเลนได้ง่ายและสมจริงมากขึ้นส่วนการอัปเกรดของไฮเวย์จะทำการเพิ่ม2อย่างคือเสาไฟส่องสว่างพร้อมกับวางระบบไฟแล้วก็ตัว noise barrier ด้วยนะครับและยังมีอีกอย่างหนึ่งคือการปรับแต่งเกี่ยวกับถนนพวกการควบคุมจราจรบังคับห้ามเลี้ยวทางข้ามทางม้าลายซึ่งจะมีการใช้ในส่วนนี้ด้วยเช่นกันนะครับจากนั้นผมก็จะทำการเชื่อมต่อถนนจากจุดที่เป็นทางแยกต่างระดับเข้ามายังในส่วนของตัวเมืองซึ่งในจุดนี้จะมีการปรับเส้นทางกันอีกเล็กน้อยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกคนได้ดูไทม์แลปส์การสร้างไปนะครับตอนนี้เมืองของเราก็ขยับขึ้นมาเป็นเลเวล 4 แล้วเมืองก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับรีวอร์ดที่ได้ก็จะมีเงิน1 ล้าน Development Point 4 แต้มแล้วก็ Land Permit 1 แต้มนะครับส่วนการปลดล็อกก็จะมีตามนี้เลยและในครั้งนี้ผมก็จะมีการใช้ Development Point ในการปลดล็อกที่เป็นการบำรุงสวนสาธารณะและสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับกลับมาดูในส่วนบนจากหลุมฝังกบกันต่อนะครับอย่างที่ผมได้เคยบอกไปก่อนหน้าแล้วนะครับว่าจุดนี้จะเป็นการทำโซนเกษตรกรรมนะพวกฟาร์มปศุสัตว์ไร่ธัญพืชผักแล้วก็ป่าไม้ต่างๆก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับถัดไปเราก็กลับมาดูในเมืองกันบ้างในจุดนี้ผมจะทำการสร้างสวนสาธารณะกันนะครับการออกแบบก็จะเป็นแบบเรียบง่ายเลยคือไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายโดยในส่วนนี้จะมีส่วนที่เป็นแบบสำเร็จรูปพร้อมกับทำทางเดินและตกแต่งด้วยต้นไม้พุ่มไม้เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับยังมีส่วนที่ผมต้องการสร้างอีกหลายอย่างเช่นพวกศูนย์ซ่อมบำรุงถนนมีเพิ่มโซนแบบออฟฟิศและในช่วงนี้เมืองของเราได้เข้าสู่ฤดูหนาวกันแบบเต็มตัวละก็คอยดูการเติบโตของเมืองไปเรื่อยๆนะครับผ่านมาสักระยะหนึ่งก็จะได้เจออุบัติเหตุแล้วครับคือเป็นรถชนกันบนสะพานระหว่างรถแท็กซี่กับรถสปอร์ตที่ตอนนี้ตกลงมาจากสะพานส่วนต่อไปผมก็จะมาสร้างตัวโรงเรียนมัธยมกันนะครับที่จะตั้งอยู่ห่างจากสุสานไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการตกแต่งพื้นที่ที่ปล่อยว่างไว้ตามทางแยกต่างระดับแล้วก็พื้นที่ที่ผมตั้งใจปล่อยว่างไว้เพื่อรอการพัฒนาในอนาคตอย่างในจุดนี้ก็จะมีความเป็นสวนสาธารณะและเนื่องจากจุดนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่เหมาะกับทำทางม้าลายก็เลยต้องสร้างสะพานลอยคนข้ามเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่เอาจริงๆในตอนนี้ผมก็อยากจะเติมให้มันเต็มไปก่อนและไม่อยากให้มันปล่อยโล่งทิ้งไว้เป็นแบบนั้น
สำหรับประสบการณ์ของผมที่ได้เล่นหลังจากได้ทดลองเล่นมาสักระยะหนึ่งก็คือมีความประทับใจหลายๆอย่างตั้งแต่ระบบ AI ที่มันดูมีความละเอียดและลึกขึ้นเราก็ได้เห็นเมืองที่มีความมีชีวิตชีวามากกว่าแต่ก่อนได้เห็นการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยโมเดลตัวละครที่มีความหลากหลายเครื่องมือการสร้างถนนที่มันดูเหมือนซับซ้อนแต่ยืดหยุ่นและใช้งานง่ายไม่เหมือนที่คิดไว้เลยว่าจะสร้างยากแล้วก็ระบบโซนนิ่งที่มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาด้วยส่วนการปรับระดับพื้นที่นี่ก็มีความแตกต่างจากเกมภาคแรกที่มีตัวเลือกในการปรับแต่งมากขึ้นคือเราสามารถเลือกขนาดของแปลงได้เมื่อเทียบกับแบบเกมเดิมๆเลยนะผมมองว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นกว่าแต่ก่อนขนาดนั้นแม้ว่าระบบจะดูซับซ้อนมากขึ้นและยังมีบางฟีเจอร์ที่ผมอาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังงงๆสับสนอยู่เอาจริงๆผมอาจจะยังเทสไม่หลากหลายไม่ได้เต็มที่กับมันมากเท่าไหร่ด้วยอีกอย่างมันยังเป็นเวอร์ชันเบต้าที่อยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาอย่างที่ผมได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นแล้วคือต้องรอตอน Final Release กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ผมได้ทำไปในวันนี้นะครับตัวบิลด์โดยรวมในตอนนี้อาจจะยังเป็นสเกลที่ไม่ได้ใหญ่มากอันนี้ยังเป็นแค่ส่วนแรกเดี๋ยวจะมีส่วนอื่นๆที่ต้องสร้างกันต่อก็รอติดตามกันได้และผมก็ต้องขอบคุณทาง Paradox Interactive ที่ได้ให้ผม Early Access ตัวเกมภาคใหม่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบาย